สวัสดีครับคุณผู้ชมที่อะไรเดี๋ยวหนูเก็บก่อนแป๊อะไรพี่ขอเร็วๆค่ะพี่มาคือมันไม่เห็นมาหนูขอเริ่มก่อนโอเคใครคนไหนลิซ่าไปนี้พี่เหรอมาเล่นกัน3 คนเลยโอเคอะไร มาแต่ไปตามพี่ พี่อ่ะ ทั้งก็ไม่นี้ดิคนไหนคือเลยคนไหนคือลิซ่าอย่าบอกว่าหนาวแล้วคนไหนโรเซ่คือคนแบบคนที่ใส่แดงๆผิดเจนี่โอ้ยสีนิดเดียวว่ะตามไปเลยคนไหนคือจีซูใครพี่เอาใครนะจีซูอันนี้จีซูอะไรได้1เย่ได้1 แต้มให้ถึง3 ก่อนนะใครถึง3 ก่อนนะโอเคมาคนไหนอย่าเพิ่งคนไหนโรเซ่ผิดจีซูดุงตั้งเฮลข้อไหนคือโรเซ่ผิดถูกอะไรได้2เหรอโรเซ่อาบูจิสเย่โรเซ่ได้2 แต้มแล้วคะแนนสุดท้ายใครคือโรเสาใครคือโรเด้าคนนี้กันแล้วกันจีซูเกือบแล้วเวลาโรเซ่ตรงนี้โรเด้าพี่ต้องพูดพี่พอพี่จะพูดใครมีคำว่าเด้าใครคือลิสเด้าอุ้ยอีกนิดเดียวลิสเด้าโอ้ยลิสเด้าใครคือบับเบิ้ลบุยอะไรอ่ะใครคือบับเบิ้ลบุยคืออะไรคือโรเซ่คือจะมันว้าวพี่ถูกใครคืออาบุบวมเก๋ใครคืออาบุบวมเก๋คันสุดท้ายใครจะได้2พี่ได้กี่พี่ด้วยกลับบ้านละได้จ่าย EP 2 ก็ได้โอ้ย